ลูซี่บรรพบุรุษของมนุษย์นับเนื่องแต่มีมนุษย์เกิดขึ้นบนโลกเราก็ได้เฝ้าสังเกตฟากฟ้ายามค่ำคืนเพื่อเข้าใจถึงความสัมพันธ์ระหว่างสวงสวรรค์กับตัวเราปัจจุบันมีกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลที่ช่วยพลิกโฉมความรู้เกี่ยวกับจักรวาลพาเราไปสู่ดินแดนแสนไกลในห้วงอวกาศไปสู่จุดเริ่มต้นของกาลเวลาเราสงสัยว่าทำไมจึงมีชีวิตอยู่เฉพาะบนโลกและเมื่อใดที่บรรพบุรุษของมนุษย์เริ่มสนใจห้วงจักรวาลเพื่อความเข้าใจดังกล่าวเราจะไปยังดินแดนแห้งแล้งแห่งหนึ่งไปดูว่ามนุษย์เฉลียวฉลาดกันตอนไหนไปยังทุ่งหญ้าของแอฟริกาทางตะวันออกในช่วงเวลา3 ล้านปีที่แล้วชีวิตเกิดที่ไหนในบรรดาดาวเคราะห์และบริวารทั้งหมดในระบบสุริยะคงมีเพียงหนึ่งเดียวคือโลกที่มีสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาดาวเคราะห์ชั้นนอกอย่างดาวเสาร์อยู่ไกลจากดวงอาทิตย์มากจนเห็นดวงอาทิตย์เป็นเพียงดาวสว่างเล็กๆดวงหนึ่งเป็นเขตแดนที่หนาวเหน็บได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์ไม่เพียงพอต่อการก่อเกิดชีวิตระยะห่างจากดวงอาทิตย์จึงเป็นปัจจัยสำคัญข้อแรกของการก่อเกิดชีวิตพลังงานจะเพิ่มขึ้นเมื่อเราเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากขึ้นมายังดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเคราะห์ที่มีพลังงานอยู่บ้างคือความร้อนซึ่งเกิดจากแรงโน้มถ่วงที่พยายามลดขนาดตัวเองมีพายุรุนแรงเคลื่อนตัวตลอดเวลาเห็นเป็นแถบสีคล้ำเรียกว่าเข็มขัดของดาวพฤหัสบดีแต่ชีวิตคงอยู่ไม่ได้ในบรรยากาศอันตรายนี้และเป็นดาวเคราะห์ก๊าซที่ไม่มีพื้นผิวแข็งอีกด้วยแต่เป็นไปได้ไหมที่บริวารดวงใหญ่ๆอาจจะมีชีวิตเช่นไอโอดวงจันทร์ที่มีความเปลี่ยนแปลงอย่างน่าอัศจรรย์คือภูเขาไฟบนพื้นผิวระเบิดอยู่ตลอดเวลาเป็นดินแดนที่โหดร้ายทำลายทุกสิ่งทุกอย่างไอโอจึงไม่น่าเกิดสิ่งมีชีวิตคอลิสโตดวงจันทร์ที่มีพื้นผิวดั้งเดิมมีหุบเขาที่เกิดจากการกัดเซาะและมีภูเขาน้ำแข็งอยู่ทั่วไปเป็นดินแดนที่มีการเปลี่ยนแปลงน้อยมากจากอดีตชีวิตไม่สามารถเกิดและวิวัฒนาการได้บนโลกที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงคอลิสโตที่หยุดนิ่งจึงไม่น่ามีสิ่งมีชีวิตเหมือนกับไอโอดวงจันทร์ยูโรปาพื้นผิวดูเหมือนเปลือกไข่ที่แตกร้าวเป็นดินแดนที่ไม่โหดร้ายเหมือนไอโอแต่ก็ไม่หยุดนิ่งเหมือนคาลิสโตพื้นผิวเป็นน้ำแข็งที่มีรอยแยกอยู่ทั่วไปใต้น้ำแข็งนี้คงเป็นน้ำที่เป็นของเหลวและอาจมีชีวิตอยู่อาศัยได้ดวงจันทร์กานิมีดพื้นผิวก็มีร่องรอยของน้ำแข็งเช่นกันการที่มีน้ำบนยูโรปาและกานิมีดแรงดึงดูดของดาวพฤหัสบดีจะทำให้เกิดพลังงานขึ้นมาคล้ายกับการเกิดน้ำขึ้นน้ำลงบนโลกหากมีชีวิตอยู่ใต้แผ่นน้ำแข็งนี้จะต้องเป็นชีวิตง่ายๆเช่นพวกเซลล์เดียวเพราะมีข้อจำกัดในการดำรงชีวิตเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มาอีกคือดาวเคราะห์สีแดงดาวอังคารแม้จะมีขนาดเล็กกว่าโลกครึ่งดวงแต่ก็มีหลายอย่างที่ใหญ่กว่าบนโลกภูเขาไฟที่สูงกว่ายอดเขาเอเวอเรสต์หุบเขาที่กว้างกว่าแกรนด์แคนยอนและร่องน้ำเก่าแก่คาดว่าเมื่อ1,000 ล้านปีที่แล้วบนดาวอังคารคงมีน้ำมีบรรยากาศที่เบาบางทำให้มีฝนตกสู่พื้นผิวชีวิตอาจถือกำเนิดขึ้นในตอนนั้นแต่ปัจจุบันดาวอังคารกลับเป็นดาวที่แห้งแล้งและหนาวเย็นไม่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตถ้าจะมีก็คงต้องหลบอยู่ใต้พื้นผิวลึกลงไปบรรยากาศของดาวอังคารเบาบางเกินไปสำหรับการดำรงชีวิตแต่ในบรรยากาศที่หนาแน่นมากๆของดาวศุกร์จะเป็นอย่างไรดาวศุกร์ฝาแฝดของโลกเพราะมีขนาดใกล้เคียงกับโลกแต่ในตอนที่ยานอวกาศของรัสเซียลงจอดพบว่าดาวศุกร์มีความกดดันสูงมากอุณหภูมิร้อนสุดๆมีไอของกรดกัมมันถันอยู่ทั่วไประยะห่างจากดวงอาทิตย์เหมาะสมแก่การก่อเกิดชีวิตแต่เนื่องจากบรรยากาศที่เป็นพิษและพื้นผิวร้อนจัดเกินไปดังนั้นบรรยากาศที่เหมาะสม
จึงเป็นอีกปัจจัยหนึ่งสำหรับชีวิตแล้วเราก็มาถึงโลกของเรามีผืนแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์และมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ไพศาลพลังงานจากดวงอาทิตย์บรรยากาศน้ำในสถานะของเหลวและอุณหภูมิที่พอเหมาะพอดีจึงช่วยกันเกื้อหนุนชีวิตให้ถือกำเนิดเกิดมีภูมิปัญญาจนล่วงรู้ว่าโลกอยู่ตรงไหนในเอกภพชีวิตแรกเริ่มบนโลกเกิดในมหาสมุทรมีอะไรเป็นสาเหตุทำให้มีวิวัฒนาการกลายเป็นชีวิตที่มีความสลับซับซ้อนมากขึ้นจนถึงปัจจุบันที่แต่ละชนิดมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวหายนะครั้งรุนแรงบนโลกอาจเกิดจากสิ่งที่อยู่ในอวกาศนอกโลกในปีพุทธศักราช 2537 มีชิ้นส่วนของดาวหางเข้าถล่มดาวพฤหัสบดีความรุนแรงพอๆกับระเบิดปรมาณูนับพันลูกหากมีเพียงชิ้นเดียวหลุดเข้ามาชนโลกก็สร้างความเสียหายใหญ่หลวงแก่โลกได้แต่มวลมหาศาลของดาวพฤหัสบดีมาดึงดูดดาวหางนั้นไว้ก่อนช่วยปกป้องดาวเคราะห์ชั้นในเอาไว้วิวัฒนาการที่ยาวนานจนเกิดชีวิตที่มีภูมิปัญญาบนโลกได้อาจจำเป็นต้องมีดาวเคราะห์แบบเดียวกับดาวพฤหัสบดีมาช่วยป้องกันพิบัติภัยจากนอกโลกแบบนี้ด้วยการชนครั้งใหญ่ที่สุดบนโลกเกิดเมื่อ65ล้านปีที่แล้วมีดาวเคราะห์น้อยขนาด10กิโลเมตรตกลงสู่โลกทางใต้ของอ่าวเม็กซิโกระเบิดอย่างรุนแรงเกิดความร้อนสูงกว่าที่ผิวดวงอาทิตย์เท่าถ่านและเศษซากต่างๆฟุ้งกระจายสู่บรรยากาศปิดกั้นแสงอาทิตย์ยาวนานหลายเดือนไทรเซราทอปส์และไทแรโนซอรัสเร็กซ์ปรับตัวในอุณหภูมิที่เย็นจัดมากๆไม่ได้ประกอบกับไม่มีอาหารชีวิตบนโลกจึงสูญพันธุ์ไปมากกว่า170รวมถึงไดโนเสาร์ที่บินไม่ได้ทั้งหมดสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กก็คือคลานจากน้ำขึ้นบกกลายเป็นผู้ครอบครองดินแดนแต่ปัญหายังอยู่ที่ว่าชีวิตภูมิปัญญาเกิดขึ้นบนโลกที่ไหนเมื่อใดและมีปัจจัยอะไรที่ทำให้เกิดแหล่งอารยธรรมของเผ่าพันธุ์มนุษย์เมื่อชีวิตเริ่มมีเอกลักษณ์ทุกวันนี้เผ่าพันธุ์มนุษย์โฮโมเซเปียนมีอยู่ทั่วทุกมุมโลกเท่ากับว่ามนุษย์อยู่ได้ในทุกสภาพภูมิอากาศและแต่ละแห่งจะมีวิถีชีวิตแตกต่างกันซึ่งเป็นร่องรอยบางอย่างที่ทำให้สืบได้ว่ามนุษย์คนแรกเกิดเมื่อใดและที่ไหนคำตอบอาจอยู่ที่โมเลกุลพิเศษที่พบในนิวเคลียสของเซลล์มนุษย์เป็นเผ่าพันธุ์เดียวที่มีรหัสทางพันธุกรรมร่วมกันถึง99.9%โดยต่อกันเป็นสายยาวเรียกว่า DNA มีสารเคมีมากกว่า 3,000 ล้านหน่วยมาเกาะรวมกันเป็นท่อนๆเกิดเป็นแถวบันไดเวียนของ DNA การก่อเกี่ยวของสารเคมีทั้งหมดนี้จะเป็นตัวกำหนดเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมนุษย์ในแต่ละเผ่าพันธุ์ซึ่ง3%ของลักษณะโครงสร้างนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจในเรื่องของเอกลักษณ์เฉพาะตัวและส่วนที่เหลือช่วยพวกเขาติดตามการอพยพย้ายถิ่นฐานของเผ่าพันธุ์มนุษย์แถบสีที่เห็นนี้เป็นลำดับคู่เบสใน DNA ซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยเมื่อมีการแบ่งเซลล์เกลียว DNA จะสร้างคู่เบสที่เหมือนตัวเองขึ้นมาโดยมีการถ่ายทอดข้อมูลจากคู่เบสแม่ไปยังคู่เบสลูกเมื่อผ่านต่อกันไปหลายๆรุ่นความแตกต่างก็จะค่อยๆมีมากขึ้นมนุษย์หลายเผ่าพันธุ์ที่มาอยู่ร่วมกันอย่างยาวนาน DNA ที่ถ่ายทอดจะมีความแตกต่างกันได้ชนเผ่าทางตอนใต้ของแอฟริกาจะมีความหลากหลายทางพันธุกรรมมากหลายเผ่าพันธุ์ได้อยู่ร่วมกันมาอย่างยาวนานแต่ความแตกต่างใน DNA ของกลุ่มคนในตะวันออกกลางจะมีน้อยส่วนชาวยุโรปตะวันออกไกลและออสเตรเลียมีความหลากหลายของพันธุกรรมน้อยมากชนเผ่าพื้นเมืองของอเมริกาเหนือและใต้มีความแตกต่างใน DNA น้อยมากความหลากหลายของพันธุกรรมที่แตกต่างกันนี้แสดงให้เห็นถึงการอพยพย้ายถิ่นเชื้อสายของมนุษย์ในยุคปัจจุบันนี้จึงสามารถสืบย้อนกลับไปถึงเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่อยู่ในแอฟริกาตะวันออกเพียงไม่กี่พันคนคงจะอยู่ในช่วง 60,000 ปีที่แล้วสภาพทางธรณีวิทยาของทวีปแอฟริกามีการเปลี่ยนแปลงน้อยมากและมักเป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าอัศจรรย์ประมาณ20ล้านปีที่แล้วถือเป็นดินแดนชุ่มน้ำเขตร้อนใหญ่ที่สุดบนโลก
เริ่มเกิดหุบเขาเกรทลิฟต์ทางตะวันออกที่แผ่นดินสองด้านดึงออกจากกันจนเกิดรอยแยกกลายเป็นที่ราบลุ่มตรงกลางและคาบสมุทรอาระเบียนก็แยกตัวออกมาจากแอฟริกาเกิดเป็นหุบเหวซึ่งต่อมาน้ำทะเลไหลเข้าไปจนเต็มกลายเป็นทะเลแดงพื้นที่ราบด้านตะวันออกของแอฟริกานี้ขยายตัวกว้างใหญ่ออกไปเรื่อยๆจากการที่แนวเขาแยกตัวจนเกิดเป็นทะเลแดงและอ่าวเอเดนขึ้นการขยายตัวยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่องอย่างช้าๆพร้อมกับมีแผ่นดินไหวที่มาช่วยเสริมด้วยพื้นหุบเหวจึงค่อยๆลึกและกว้างใหญ่มากขึ้นน้ำในทะเลแดงกัดเซาะตลอดแนวชายฝั่งและเข้าท่วมหุบเหวนี้ยาวนานกว่าล้านปีประมาณ10 ล้านปีที่แล้วแอฟริกาด้านตะวันออกทั้งหมดอาจจมอยู่ใต้ทะเลขนาดใหญ่โชคดีที่มีการพบร่องรอยแห่งอารยธรรมมนุษย์เมื่อแผ่นเปลือกโลกตรงนี้ขยับตัวปรากฏซากดึกดำบรรพ์ของมนุษย์ฝังอยู่บริเวณนี้มากมายซึ่งก่อนหน้านี้เป็นพื้นที่ที่จมอยู่ใต้น้ำมายาวนานวันที่ 24 พฤศจิกายน 2517 นักโบราณคดีโดนัลด์ โจแฮนสันและทอม เกรย์กำลังทำแผนที่ในการสำรวจบริเวณใกล้ทานน้ำเช้าวันหนึ่งพวกเขาพบกระดูกส่วนปลายแขนต่อมาก็พบชิ้นส่วนกะโหลกศีรษะกระดูกต้นขาซี่โครงบางส่วนกระดูกเชิงกรานและขากรรไกรล่างเมื่อขุดค้นต่อไปอีก2 สัปดาห์ได้พบชิ้นส่วนอื่นๆอีกมากกว่า100 ชิ้นถือเป็น40%ของโครงร่างมนุษย์ออสตราโลพิเทคัสอัลฟาเอนซิสปัจจุบันซากดึกดำบรรพ์นี้อยู่ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติเอธิโอเปียในแอดดิสอาบาบาโครงกระดูกนี้มีชื่อว่าลูซี่จากชื่อเพลงดังของวง The Beatles ในยุคนั้น Lucy in the Sky with Diamonds ส่วนชาวเอธิโอเปียเรียกว่าคุณคือความมหัศจรรย์การเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศโลกก็อาจมีผลต่อวิวัฒนาการของมนุษย์ในแอฟริกาตะวันออกตามเวลาทางธรณีกาลในอดีตโลกมีอุณหภูมิอบอุ่นคงที่มากกว่ายุคปัจจุบันทะเลทรายซาฮาราทางเหนือของแอฟริกามีพืชพันธุ์ไม้มากมายแต่ภูมิอากาศค่อยๆแห้งแล้งเมื่อทวีปแอนตาร์กติกาเลื่อนตัวลงไปทางใต้มากขึ้นแผ่นน้ำแข็งขนาดมหึมาได้พาเอาน้ำในมหาสมุทรไปด้วยเกิดความแห้งแล้งขึ้นหลายพื้นที่บนโลกเมื่อทวีปแอนตาร์กติกาเลื่อนไปทางขั้วโลกใต้ที่ขั้วโลกเหนือก็ย่อมเปลี่ยนแปลงไปด้วยการเลื่อนตัวของทวีปทั้งซีกโลกเหนือย่อมทำให้การไหลเวียนของน้ำในมหาสมุทรเปลี่ยนแปลงไปเมื่อเวลาผ่านไปยาวนานก็เกิดแผ่นดินขึ้นมากมายที่ขั้วโลกเหนือมหาสมุทรอาร์กติกถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งที่แม้จะมีน้ำอยู่บ้างซึ่งอยู่ล้อมรอบทวีปและเกาะทำให้ปิดกั้นน้ำอุ่นที่ไหลจากบริเวณศูนย์สูตรมายังบริเวณอาร์กติกและแอนตาร์กติกาส่งผลให้ขั้วโลกทั้งสองมีน้ำแข็งเพิ่มพูนมากขึ้นน้ำแข็งมากขึ้นทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกต่ำลงจึงมีน้ำแข็งลามเข้ามาปกคลุมทางเหนือของยุโรปยุคน้ำแข็งนำมาซึ่งความแห้งแล้งและหนาวเย็นบนโลกใบนี้ในแอฟริกาดินแดนป่าเขตร้อนได้กลายเป็นทุ่งหญ้าในตอนนี้เองบรรพบุรุษดั้งเดิมของเราต้องลงจากต้นไม้และเรียนรู้การดำรงชีวิตแบบใหม่ในทุ่งหญ้าบรรพบุรุษคนแรกของมนุษย์ได้เกิดขึ้นชื่อว่าลูซี่เธอเกิดในช่วง3 ล้านปีที่แล้วมีสัดส่วนความสูงและน้ำหนักเหมือนกับหญิงสาวปัจจุบันยืนและเดินตัวตรงด้วย2 ขาที่สมบูรณ์แบบเมื่อยืนตรงแล้วสามารถมองเห็นได้ไกลๆเห็นเหยื่อเพื่อการไล่ล่าได้ชัดเจนและมีอุณหภูมิร่างกายคงที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นลูซี่มีมือเหมือนมนุษย์ปัจจุบันแต่มีนิ้วเรียวโค้งมากกว่าสมองมีขนาดเล็กกว่ามนุษย์ปัจจุบัน3 เท่าส่วนหัวคล้ายลิงเอฟที่มีกรามยื่นออกมาเพราะเดินได้ด้วย2 ขาตัวตั้งฉากกับพื้นเธอจึงรับรู้การเปลี่ยนตำแหน่งของดวงอาทิตย์ที่ทำให้เกิดกลางวันกลางคืนสามารถปรับตัวให้สอดคล้องกับแสงได้และมือทั้ง2 ข้างเป็นอิสระทำงานต่างๆได้แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานว่าเธอใช้เครื่องมือหินแต่อย่างใดข้อมูลจากซากดึกดำบรรพ์ในแอฟริกาตะวันออกทำให้รู้ว่า
บรรพบุรุษของมนุษย์มีวิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพแวดล้อมเริ่มมาตั้งแต่5 ล้านปีที่แล้วอดิพิเทคัสคือเผ่าพันธุ์ก่อนหน้าจะเป็นมนุษย์ที่ยืนและเดิน2 ขาแต่คงจะสร้างที่อยู่อาศัยในป่าร่มครึ้มมากกว่าในทุ่งหญ้าโล่งแจ้งออสตราโลพิเทคัสอัฟฟาเอนซิสเกิดในช่วง4 ล้านปีเมื่อสิ่งแวดล้อมของแอฟริกาตะวันออกเปลี่ยนจากป่าที่ชุ่มชื้นมาเป็นทุ่งหญ้าลูซี่คือออสตราโลพิเทคัสอัฟฟาเอนซิสเมื่อต้องปกป้องลูกน้อยเธอจะเข้าไปอยู่ในป่าแต่เมื่อต้องหาอาหารและป้องกันนักล่าเธอจะอยู่ที่โล่งแจ้งช่วง3 ล้านปีออสตราโลพิเทคัสการีก็เกิดขึ้นรูปร่างสูงใหญ่ขึ้นแต่หน้าไม่นูนมากเหมือนลูซี่พบเครื่องมือหินเก่าและฟอสซิลกระดูกสัตว์ถูกขูดและทุบแสดงว่ามีการล่าและใช้เครื่องมือแล่เนื้อสัตว์เป็นอาหารในช่วง2 ล้านปีเกิดโฮโมฮาบิลิสเป็นพวกแรกของมนุษย์ปัจจุบันคือสกุลโฮโมมีส่วนกรามยื่นออกมาน้อยลงและมีสมองใหญ่ขึ้นมีขนาดประมาณ1/2ของมนุษย์ปัจจุบันจึงมีความฉลาดมากขึ้นเป็นทั้งผู้ล่าและแยกชิ้นส่วนมีวิธีการป้องกันซากเหยื่อจากพวกแร้งและสามารถแสดงอาการยินดีดีใจเช่นเมื่อล่าไฮยีน่าได้พาเลนโทรพัสบอยซีไอมีชีวิตช่วงเดียวกับโฮโมฮาบิลิสแต่มีกล้ามเนื้อและฟันที่แข็งแรงมากกว่าจึงสามารถเคี้ยวของแข็งมากๆได้มนุษย์ยุคแรกเริ่มจำเป็นต้องกินอาหารหลากหลายชนิดทั้งพืชและสัตว์ได้เพื่อการอยู่รอดโฮโมอิเล็กตัสมีสมองใหญ่ขึ้นเป็น75%ของมนุษย์ปัจจุบันพวกเขาทำเสื้อผ้าและที่พักอาศัยได้จากขวานหินและมีดรู้จักใช้ไฟมาแก้ความหนาวเหน็บและยังนำมาประกอบอาหารได้อีกด้วยเริ่มอยู่ร่วมกันเป็นสังคมมีการสื่อสารระหว่างกันได้อย่างง่ายๆมนุษย์ปัจจุบันที่เกิดในยุคเริ่มแรกคือโฮโมซาเปียนไอดาตูช่วง160,000 ปีที่แล้วค้นพบซากดึกดำบรรพ์ฮิปโปและควายป่าที่พวกเขาล่าโดยใช้เครื่องมือหินที่พัฒนามากขึ้นทำมาจากหินภูเขาไฟและแก้วอาจเป็นครั้งแรกที่มนุษย์ยุคนี้มีพิธีการใช้ไฟเผาศพซากดึกดำบรรพ์ตลอดแนวหุบเขาทางตะวันออกของแอฟริกาคือโฮโมเซเปียนลักษณะทางโครงสร้างเปลี่ยนไปอย่างน่าทึ่งจากสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงเช่นมีปัจจัยที่ทำให้พวกเขาเฉลียวฉลาดมากขึ้นมีวิธีการแก้ปัญหามีการสื่อสารและอยู่ร่วมกันเป็นสังคม74,000 ปีที่แล้วเกิดภูเขาไฟระเบิดอย่างรุนแรงมหาศาลบนโลกเท่าทานจากการระเบิดปกคลุมโลกด้วยปริมาณมากถึง 2,000 เท่าของภูเขาไฟเซนต์เฮเลนระเบิดในปี 1980 ลมสินค้าได้พัดพาเท่าฐานไปทางทิศตะวันตกทำลายล้างสิ่งมีชีวิตตั้งแต่อินเดียไปตะวันออกกลางและทางเหนือของแอฟริกาแม้จะเป็นช่วงสั้นๆ2 สัปดาห์แต่ส่งผลให้สภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงไปเกิดฤดูหนาวยาวนานต่อเนื่องนับพันปีเกิดภัยพิบัติรุนแรงภูเขาไฟระเบิดครั้งนั้นเป็นสาเหตุให้ประชากรมนุษย์ลดลงอย่างมากอาจเหลือผู้รอดชีวิตเพียงไม่กี่พันคนเท่านั้นภายใต้สภาพแวดล้อมที่เลวร้ายมนุษย์จำต้องปรับเปลี่ยนวิธีการดำรงชีวิตเพื่อการอยู่รอดทั้งการช่วยเหลือเกื้อกูลกันและพัฒนาเครื่องมือใหม่ๆเพื่อมาใช้ประโยชน์การประดิษฐ์คิดค้นและการร่วมแรงร่วมใจกันนี้ได้สร้างพลังให้มนุษย์กลายเป็นชีวิตที่โดดเด่นที่สุดและขยายเผ่าพันธุ์ไปทั่วโลกการเรียนรู้ที่น่าพิศวงของชีวิตจากจินตนาการกลุ่มดาวบนฟากฟ้าแสดงให้เห็นว่าอารยธรรมของมนุษย์ขยายไปทั่วโลกได้อย่างไรแม้ต้องปรับตัวให้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันก็ยังสร้างสรรค์มรดกแห่งความรู้ผ่านรูปแบบของตำนานแผนที่ดาวที่เก่าแก่ที่สุดเป็นภาพในพรานที่สลักลงบนงาช้างแมมมอธเมื่อ 30,000 ปีที่แล้วมีส่วนแขนและขาดูคล้ายกับกลุ่มดาวโอไรออนมีการอ้างถึงในพรานโอไรออนปรากฏในม้วนกระดาษที่เขียนเรื่องราวในพระคัมภีร์ไบเบิลค้นพบในถ้ำใกล้ๆชายฝั่งทางเหนือของทะเลเดดซีการสังเกตความเปลี่ยนแปลงบนท้องฟ้าทำให้รู้ฤดูกาลเช่นในเอธิโอเปียบ้านเก่าของลูซี่ชาวนารู้เวลาเพาะปลูกโดยการสังเกตดาวฤกษ์ดวงเด่นในกลุ่มดาวโอไรออน
และเมื่อการเกษตรมีความสำคัญมากขึ้นจึงเริ่มมีการกำหนดเวลาแบบวิทยาศาสตร์ สร้างปฏิทินและเฝ้ามองสวงสวรรค์บนฟากฟ้ามีหลักฐานที่บอกถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับดวงดาวจากสถาปัตยกรรมของเอธิโอเปียคือเสาหินสูงตระหง่านในแอ็กซัมเมืองหลวงเก่าของราชอาณาจักรแอ็กซูไมต์ช่วง 2,000 ปีที่แล้วเป็นแท่งเสาหินสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านล่างทำเหมือนเป็นบานประตูตามแนวตั้งตกแต่งเหมือนเป็นช่องหน้าต่างสูงขึ้นไปเสาหินนี้สูงเสียดฟ้าจึงเสมือนเป็นเส้นทางนำดวงวิญญาณคนตายขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ที่เมืองกอนดาในเอธิโอเปียบริเวณที่ราบสูงแห่งหนึ่งมีโบราณสถานเก่าแก่กว่า 300 ปีคือโบสถ์ดิบรีเบอร์ฮานเซลาซีซึ่งหมายถึงพระเจ้าทั้งสามสถิตบนภูเขาแห่งแสงสว่างมีซุ้มประตูสองข้างเปิดเข้าไปสู่ห้องโถงทำพิธีมีจิตรกรรมฝาผนังเป็นเรื่องราวทางคริสตศาสนาโดยใช้สีจากดินหินสีจากพืชและเลือดของสัตว์มีภาพใบหน้าของเทพธิดาเรียงเป็นแถวระหว่างช่องเพดานมีดวงตาใหญ่โตที่ทุกคู่ต่างก็จ้องมองลงมาเบื้องล่างจ้องมองไปในทิศทางต่างๆกันเมื่ออยู่ในห้องนี้ตรงไหนก็ตามจะมีดวงตาจ้องมาที่เราเสมอแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างโลกเบื้องล่างกับฟากฟ้าเบื้องบนจากตำนานความเชื่อของผู้คนยุคนั้นนักดาราศาสตร์ปัจจุบันเรียนรู้มากขึ้นถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับจักรวาลมีหอดูดาวมากมายบนยอดเขาสูงเพื่อสำรวจห้วงอวกาศมองไปได้ไกลกว่าและเรียนรู้มากกว่าการจินตนาการดวงดาวเป็นกลุ่มๆด้วยกล้องโทรทัศน์ประสิทธิภาพสูงมีการค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะซึ่งอาจมีชีวิตอาศัยอยู่ได้นักดาราศาสตร์ยังคงขยายขอบเขตการมองเห็นออกไปอย่างไม่จบสิ้นจากจุดเริ่มต้นกว่า 3 ล้านปีที่แล้วที่ตอนนั้นมนุษย์ยังมองอยู่เหนือทุ่งหญ้าในแอฟริกาและที่สุดปลายนิ้วของพวกเขาคือขอบฟ้าที่อยู่ไกลแสน